สวัสดีจ้าสบายดี เป็นเครือคะบรรยากาศท้องทุ่งหนาลังโซนเซงกบเซงเคดนี่มื้อนี้ไปละค่ะขอบคุณหลายๆจ้าที่มารับชมคลิปนำกันบ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า